อันนี้เป็นประเด็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ก็คือกรณีของเจ้าสัวอนันต์อัศวะโพคินซึ่งล่าสุดสำนักข่าวอิสราเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลว่าคุณอนันต์ตอนนี้ท่านป่วยอยู่นะครับตอนนี้ท่านป่วยอยู่แล้วก็ผมก็ได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวว่าช่วงหลังคุณอนันต์ก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายแล้วนี่เป็นเอกสารข่าวนี้คุณใหญ่ฮะเป็นข่าวอย่างเป็นทางการโดยที่ท่านโฆษกคุณประยุทธ์เพชรคุณได้มีการเปิดเผยครับว่าตามที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษส่งสำนวนคดีอาญาส.1 เลขรับที่ 57/2562 คดีระหว่างสำนักงานป้องกันปราบปรามฟอกเงินผู้กล่าวหานายอนันต์อัศวะโพคินผู้ต้องหาฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุได้มีการสมคบกันวงเล็บคดีสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจันทน์อันนี้เป็นประเด็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ก็คือกรณีของเจ้าสัวอนันต์อัศวะโพคินซึ่งล่าสุดสำนักข่าวอิสราเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลว่าคุณอนันต์ตอนนี้ท่านป่วยอยู่นะครับตอนนี้ท่านป่วยอยู่แล้วก็ผมก็ได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวว่าช่วงหลังคุณอนันต์ก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายแล้วอันนี้แหล่งข่าวบอกแล้วก็คุณอนันต์ก็เพิ่งสูญเสียบุคคลสำคัญนั้นเป็นที่รักไปอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านด้วยแต่ความคืบหน้าเรื่องคดีนี้ครับเมื่อสักครู่นี้ภาพของคน3 คนบุคคล3 คนที่เกี่ยวข้องกับมหาอาณาจักรธรรมกายคือ3 คนนี้นะครับเนี่ยคุณอนันต์อัศวะโพคินบทบาทสำคัญก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่จะมีข่าวว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยในยุคโน้นเนี่ยท่านมีบทบาทสูงในการดูแลโครงการก่อสร้างทั้งหลายในมหาอาณาจักรธรรมกายท่านเคยพูดเอาไว้เองด้วยซ้ำว่าปีนี้โครงการต่างๆต้องระงับเอาไว้เพราะเงินงบประมาณไม่เพียงพอแล้วก็ในธรรมกายนี่ต้องใช้เงินวันละเท่าไหร่เพื่อดูแลคนทั้งหลายเคยนำเสนอไปแล้วนั่นคือบทบาทของคุณอนันต์อัศวะโพคินในมหาอาณาจักรธรรมกายส่วนอีกคนหนึ่งที่อยู่อีกฝากหนึ่งนั่นคือคุณสุภชัยศรีสุภอักษรคุณสุภชัยศรีสุภอักษรเนี่ยเป็นอดีตวิทยาวัจกรวัดพระธรรมกายแล้วก็เคยเป็นประธานโครงการระดมเงินทำบุญก่อสร้างอาคารลูกโลกคุณสุภชัยศรีสุภอักษรแล้วบทบาทที่สำคัญอีกบทบาทหนึ่งคือเป็นประธานสหกรณ์คลองจันทน์แล้วก็เกิดกรณีโกงสหกรณ์คลองจันทน์เอาเงินสหกรณ์คลองจันทน์ยักย้ายถ่ายโอนมาในรูปแบบต่างๆเอาไปซื้อที่ดินบ้างเอาไปบริจาคบ้างจนกระทั่งถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงินคุณสุภชัยศรีสุภอักษรและสหกรณ์คลองจันทน์ก็ล้มฟุบจนถึงปัจจุบันนี้อยู่ในแผนฟื้นฟูเดือดร้อนไปถึงสมาชิกสหกรณ์เดือดร้อนไปถึงสหกรณ์อื่นๆที่ฝากเงินไว้กับคลองจันทน์นั่นคือมหาการแล้วคุณอนันต์กับคุณสุภชัยศรีสุภอักษรต่างเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญกับมหาอาณาจักรธรรมกายปฏิเสธไม่ได้ครับแล้วพระธรรมชโยที่อยู่ตรงกลางนั่นคืออยู่ยอดสุดพีระมิดของมหาอาณาจักรธรรมกายคนขวาก็คือคุณสุภชัยตอนนี้อยู่ในคุกถูกศาลตัดสินจำคุกและจริงๆมีคดีอีกหลายคดีที่ยังไม่ถึงที่สุดส่วนคนซ้ายคุณอนันต์อัศวะโพคินกระแสข่าวบอกว่ารายงานข่าวบอกว่าถอยห่างออกจากธรรมกายแล้วป่วยแล้วล่าสุดก็ถูกคดีอัยการสั่งฟ้องข้อหาฟอกเงินส่วนพระธรรมชโยที่อยู่ตรงกลางสูงสุดของพีระมิดอำนาจมหาอาณาจักรธรรมกายก็ยังล่องหนหายตัวจนถึงทุกวันนี้หลังจากที่ถูกแจ้งข้อหาสมคบฟอกเงินรับของโจรไป1 คดีแล้วก็มีการออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาคดีอื่นๆอีกหลายคดีก่อนหน้านั้นเรื่องตรวจสอบเรื่องที่ดินเรื่องโน้นเรื่องนี้ถูกออกหมายจับคดีสมคบฟอกเงินรับของโจรแล้วท่านก็ไม่เข้าสู่กระบวนการจนถึงวันนี้หายไปเลยหลวงพ่ออยู่ใน YouTube จนกระทั่งคดีนี้ไปถึงศาลแล้วนะจำเลยคนอื่นขึ้นศาลแล้วนะแต่ตัวของพระธรรมชโยเนี่ยยังหายไป
ทุกวันนี้ยังอยู่ใน YouTube จริงเพราะว่ากิจกรรมของธรรมกายเนี่ยก็จะมีการเปิดเสียงพระธรรมชโยทุกวันนะเป็นคลิปเก่าบ้างเป็นอะไรจะมีอะไรบ้างนะเพื่อใช้ในการดึงดูดผู้คนแล้วก็รักษาผู้คนเอาไว้ในมหาอาณาจักรธรรมกายนี่คือพื้นฐานของเรื่องราวนะทีนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าสัวอนันต์อัศวโพคินเนี่ยทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยครับมีเอกสารข่าวอย่างเป็นทางการจากสำนักงานอัยการสูงสุดนี่เป็นเอกสารข่าวนี้คุณใหญ่ฮะค่ะเป็นข่าวอย่างเป็นทางการโดยที่ท่านโฆษกคุณประยุทธ์เพชรคุณนะได้มีการเปิดเผยครับว่าตามที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษส่งสำนวนคดีอาญาส.1 เลขรับที่ 57/2562 คดีระหว่างสำนักงานป้องกันปราบปรามฟอกเงินผู้กล่าวหานายอนันต์อัศวโพคินผู้ต้องหาฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุได้มีการสมคบกันวงเล็บคดีสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจันทน์พร้อมความเห็นแย้งคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาเพื่อให้อัยการสูงสุดพิจารณาชี้ขาดตามพระราชบัญญัติสอบสวนคดีพิเศษคดีนี้อัยการสูงสุดได้พิจารณาแล้วครับนี่ล่าสุดฮะก็คือท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบันท่านอำนาจค่ะมีคำสั่งชี้ขาดให้ฟ้องนายอนันต์อัศวโพคินผู้ต้องหาในฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุได้มีการสมคบกันตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 5 9 และ 60 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่ 5 พ.ศ. 2558 มาตรา 10 ตามความเห็นแย้งของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะแล้วคุณประยุทธ์เนี่ยก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าขณะนี้สำนวนคดีนี้อยู่ในความรับผิดชอบดำเนินคดีของสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 4 โดยพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีได้นัดหมายนายอนันต์อัศวโพคินผู้ต้องหามาพบพนักงานอัยการที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 4 สำนักงานอัยการสูงสุดที่รัชดาเพื่อส่งฟ้องศาลในวันที่ 2 เมษายน 9:30 นาทีนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะทีนี้เนื้อหาที่เป็นทางการแล้วจากสำนักงานอัยการสูงสุดนี่บอกอะไรบอกว่าท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบันท่านอำนาจเนี่ยมีความเห็นชี้ขาดสั่งให้ฟ้องนายอนันต์อัศวโพคินฐานสมคบฟอกเงินตามความเห็นแย้งของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะนั่นคือความเห็นแย้งของท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะก็คือท่านอธิบดีคนก่อนโน้นท่านไพศิษฐ์นะท่านไพศิษฐ์วงเมืองพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองคือเรื่องนี้ก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินโดยปปงแล้วหลังจากนั้นก็มีการดำเนินคดีฐานฟอกเงินเรื่องอาญาโดย DSI ก็ทำสำนวนคดีสำหรับเคสนี้นะคุณสุภชัยศรีสุภาอักษรโกงสหกรณ์เอาเงินไปซื้อหุ้นบริษัท M Home M Home ถือครองที่ดินนะก็ไปดำเนินการขายที่ดินแปลงหนึ่งให้กับคุณอนันต์อัศวโพคินในราคาต่ำกว่าท้องตลาดจากนั้นคุณอนันต์เอาที่ดินไปขายต่อให้บุคคลภายนอกเป็นบริษัทหนึ่งในราคาตามท้องตลาดมันก็เกิดส่วนต่างขึ้นมานะพอได้ส่วนต่างมาก็เอาเงินส่วนหนึ่งถวายไปที่มูลนิธิในเครือของธรรมกายนะอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เองแล้วเงินส่วนหนึ่งที่เอาไปถวายนะที่เอาไปที่มูลนิธิก็เอาไปสร้างอาคารบุญรักษาบนที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ข้างวัดพระธรรมกายและปัจจุบันตั้งเป็นโรงพยาบาลบุญรักษาเกี่ยวข้องที่ดินหลายแปลงนะแต่ประเด็นที่คุณอนันต์เกี่ยวข้องก็คือที่ดินแปลงหนึ่งที่มีการซื้อขายโดย M Home ขายให้คุณอนันต์ตรงนั้นแหละฮะที่เกี่ยวคุณอนันต์แล้วที่ดินทั้งหมดเนี่ยก็ถูกอายัดเอาไว้แล้วกลายเป็นการฟ้องเพื่อให้ขายทอดตลาดชำระหนี้แก่สหกรณ์คลองจันทน์ต่อมาอีกหลายคดี
ที่เราเคยอัปเดตไป ค่ะ อันนี้คร่าวๆก่อนนะตรงนี้เล่าเพื่อที่จะบอกว่าคดีเนี้ยพอ DSI สรุปสำนวนเสร็จสั่งฟ้องไปที่อัยการ แล้วอัยการในยุคคุณวงศ์สกุลตอนนั้นน่ะดูแลคดีพิเศษนะตอนนั้นเรื่องก็คาอยู่จนคุณวงศ์สกุลขึ้นมาเป็นอัยการสูงสุดนะพอ DSI ส่งไปแล้วทางอัยการสูงสุดพอมีความเห็นแย้งจาก DSI กลับไปคืออัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้อง DSI แย้งกลับไปโดยพันตำรวจเอกไพศิษฐ์ในยุคท่านวงศ์สกุลเป็นอัยการสูงสุดเรื่องก็นิ่งเลยจนผมเองก็นึกว่าโอ๊ยคงจบแล้วมั้งคงสั่งไม่ฟ้องดูท่าทางนิ่งเงียบเลยจนข้ามมาอีก2 คนแล้วจนกระทั่งท่านอำนาจเข้ามาคนเดียวกันกับที่สั่งฟ้องคดีก่อนหน้านี้นะที่มีการชี้ว่ามีข้อไม่สมบูรณ์นะคดีบอสอ่ะแต่ท่านอำนาจเนี่ยสั่งฟ้องเลยกาวรูด8 คนท่านอัยการสูงสุดคนเดียวกันนี่แหละครับชี้ขาดความเห็นแย้งโดยเอาตามอธิบดี DSI คือสั่งฟ้องคุณอนันต์ อัศวะโพคินครั้งนี้นี่คือเนื้อหาที่บอกว่าเห็นตามความเห็นแย้งของ DSI คือเป็นแบบนี้คือสั่งฟ้องทีนี้คดีนี้มันมายังไงฮะคุณอนันต์เนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับมีสิทธิ์ต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมนะคือทางสหกรณ์คลองจันทร์เนี่ยคุณสุภชัยกับพวกเนี่ยโกงเงินสหกรณ์ก่อนเสียหายมหาศาลนะในสหกรณ์คลองจันทร์เนี่ยเป็น10,000 ล้านแล้วก็ขยายผลเป็นคดีฟอกเงินเป็นคดีช่อโกงเป็นคดีรับของโจรนะกรณีมีการจ่ายเช็คหลายฉบับออกไปหลายเส้นทางหลายสายในส่วนของคุณอนันต์เนี่ยเกี่ยวข้องนะก็คือสุภชัยจ่ายเช็คหลายฉบับรวมเป็นเงินประมาณ200 กว่าล้านเอาไปซื้อหุ้นบริษัท M Home SPV 2 จำกัดนะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปดำเนินการเรื่องที่ดินแปลงนี้แหละแปลงประเด็นปัญหานี่แหละแล้วจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แปลงเดียวด้วยซ้ำแปลงที่คุณอนันต์เกี่ยวข้องเนี่ยเป็น1 ใน 3แปลงแปลงที่คุณอนันต์เกี่ยวข้องคือ31344เนื้อที่46 ไร่อยู่ใกล้ๆวัดพระธรรมกายนั่นแหละครับค่ะซื้อ M Home ได้มาแล้ว M Home ก็ขายต่อนะขายต่อไปให้ใครขายต่อไปให้กับคุณอนันต์ อัศวะโพคินนะ46 ไร่ทำสัญญาซื้อขายเมื่อ23 ธันวาคม ปี 54แล้วขายได้ราคาไร่ละ2 ล้านเป็นเงินประมาณ93 ล้านบาทในทางสอบสวนไปได้ข้อมูลว่าราคาประเมินที่ดินขนาดนั้นวาละประมาณ 15,000คิดเป็นประมาณ280 กว่าล้านนะก็เท่ากับว่าต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยราคาประเมินเนี่ยในท้องตลาดนะประมาณ3 เท่าอันนี้เป็นข้อพิรุธที่1แล้วนอกจากนี้ก็ยังไม่ปรากฏนะหลักฐานการจ่ายเงินนะให้กับบริษัท M Home นะซื้อที่ดินไปนี้ไม่ปรากฏหลักฐานการจ่ายเงินนี่คือตามที่DSIสอบสวนก่อนหน้านี้แล้วคุณอนันต์ก็ขายที่ดินแปลงนี้ให้กับบุคคลอื่นไปบริษัทอื่นในราคา490 ล้านตัวเลขกลมๆประมาณ500 ล้านแล้วก็ได้เงินจากการขายมาจำนวนหนึ่งประมาณ300 ล้านก็ถ่ายโอนไปให้กับบริษัทถ่ายโอนให้กับมูลนิธิในเครือของธรรมกายซึ่งในขณะนั้นเนี่ยอดีตพระธรรมชโยเป็นองค์อุปถัมภ์นะแล้วในยุคโน้นเนี่ยคุณอนันต์ อัศวะโพคินย้ำนะฮะยุคโน้นนะก็ยังเกี่ยวข้องกับธรรมกายอยู่มีบทบาทใหญ่โตเลยในการบริหารโครงการก่อสร้างต่างๆที่มูลนิธิเหล่านี้แหละดูแลแต่มีการเอาเงินที่ได้จากการขายดินบางส่วนไปเข้ามูลนิธิไงแล้วมูลนิธินี้ก็เป็นคนดูแลในการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆในมหาอาณาจักรธรรมกายครับรวมถึงอาคารบุญรักษาด้วยนะพนักงานสอบสวนเนี่ยยังพบหลักฐานว่าได้มีการทำหนังสือนะเป็นหนังสือฉบับหนึ่งขึ้นมานะแสดงเจตนาถวายที่ดินแปลงเดียวกันเนี่ยโฉนด3134446 ไร่เนี่ยให้กับพระธรรมชโยเป็นเอกสารเลยนะเอกสารนั้นเนี่ยมีคุณอนันต์เซ็น
อืม แต่ไม่มีลายเซ็นของคุณสุภชัย ค่ะ เนี่ยโดยเนื้อหาเนี่ยบอกว่าคุณสุภชัยจะจัดซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วถวายให้พระธรรมชโยแล้วจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินในนามของนายอนันต์อัศวะโพคินพระธรรมชโยมอบหมายให้ถือกรรมสิทธิ์แทนเนื้อหาในหนังสือนะมีคุณอนันต์เซ็นแต่ไม่มีคุณสุภชัยเซ็นอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับว่าทำไมสุดท้ายแล้วพนักงานสอบสวนจึงเห็นว่ามีหลักฐานตามสมควรนะเข้าข่ายดำเนินคดีสมคบกันฟอกเงินเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไปคุณอนันต์ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ยังสามารถนำหลักฐานไปต่อสู้หักล้างได้ในชั้นศาลต่อไปนะจะเห็นได้ว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงต่อเนื่องกันมาเห็นไหมฮะจากสหกรณ์คลองจันทน์แล้วตอนนี้DSIก็ยึดอายัดที่ดินเหล่านี้เอาไว้แล้วก็ที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่ามีที่ดินที่เอ็มโฮมขายเนี่ยไม่ได้มีแปลงเดียวมีอีกหลายแปลงนะที่เอ็มโฮมเนี่ยแบ่งโฉนดจำหน่ายให้ใครต่อใครบางโฉนดก็ขายให้บริษัทบางโฉนดขายให้บุคคลนะบุคคลบางคนที่มีชื่อไปซื้อชื่อมาเนี่ยก็คุ้นชื่อกันหมดนะก็คือคุณบรรณพจน์ดามาพงศ์ก็มีชื่อไปซื้อบางแปลงด้วย12 ไร่โฉนดเลขที่161424คุณบรรณพจน์ดามาพงศ์นะแล้วตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ถูกอายัดไว้เห็นไหมฮะส่วนคุณบรรณพจน์ไม่ได้โดนดำเนินคดีฐานฟอกเงินนะอาจจะเป็นเพราะว่าราคาที่เขาซื้อมันเป็นราคาในท้องตลาดแล้วก็ไม่มีพฤติการเส้นทางการเงินกลับไปที่ธรรมกายอะไรคุณบรรณพจน์ก็เลยไม่โดนเรื่องอาญาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมีหลายแปลงนี่นะแต่แปลง46 ไร่เนี่ยคือแปลงที่คุณอนันต์เนี่ยได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะเพราะไปซื้อมาจากเอ็มโฮม93 ล้านก่อนจะไปขายต่อ300 กว่าล้านแล้วเงินที่ได้ส่วนต่างบางส่วนมาก็เอาเข้ามูลนิธิซึ่งคุณอนันต์เองในขณะโน้นเนี่ยก็เป็นคนที่มีบทบาทในการกำกับดูแลว่าจะก่อสร้างโครงการอะไรในมหาอาณาจักรธรรมกายมูลนิธิก็เป็นคนดูแลหนึ่งในนั้นคืออาคารบุญรักษาแล้วที่ตั้งของอาคารบุญรักษาครับทีนี้คุณใหญ่ที่ตั้งของอาคารบุญรักษาเนี่ยคือที่ดินอีกแปลงหนึ่งก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับนายสุภชัยที่โกงเงินสหกรณ์ไปซื้อแล้วหลังจากนั้นก็ขายต่อขายให้ใครขายให้ลูกสาวของคุณอนันต์อัศวะโพคินทีนี้เป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะอาคารบุญรักษาเนี่ยนะแล้วก็มีประเด็นเรื่องคดีที่ตรวจสอบก่อนหน้านั้นด้วยก็คือเป็นคดีฟอกเงินก็เลยตามอายัดที่ดินแปลงนี้เอาไว้อีกด้วยแต่คุณอลิสาเนี่ยโดนคดีตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่ามีการดำเนินคดีนะแต่ตอนหลังในคดีไปถึงไหนแล้วไม่ทราบนะเห็นแวบๆว่าท่านอธิบดีในยุคก่อนหน้านี้บอกว่าคุณอลิสาเนี่ยน่าจะถูกใช้ชื่อโดยบุคคลใกล้ชิดทีนี้ผมก็จะถามต่อแล้วบุคคลที่ใช้ชื่อคุณอลิสาเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีไหมค่ะเพราะฉะนั้นมันมีกรณีที่ดินอีกแปลงหนึ่งคือที่ดินบุญรักษาครับที่มันจะต้องตามเรื่องนี้กันต่อด้วยทีนี้เพราะทั้งหมดนี้เกี่ยวพันกับผลประโยชน์ของสหกรณ์คลองจันทน์ด้วยนะเพราะต้นทางเงินที่เอาไปซื้อที่ดินเหล่านี้มันมาจากเช็คที่ออกจากสหกรณ์คลองจันทน์เอาเข้าบริษัทเอาเข้าซื้อขายที่ดินนะโดยนายสุภชัยซึ่งถูกตัดสินแล้วว่าโกงสหกรณ์คลองจันทน์นะแล้วสหกรณ์คลองจันทน์เป็นผู้เสียหายครับถึงวันนี้ในเรื่องทางแพ่งก่อนเอาทางแพ่งก่อนทางแพ่งก็คือเขาจะตามเงินคืนมาให้กับสหกรณ์เพราะเขาสูญเสียไปเป็น10,000 ล้านถ้าได้ทรัพย์สินส่วนนี้เมื่อชัดเจนแล้วว่าสหกรณ์ถูกโกงแล้วคนที่ได้ไปมีเรื่องคดีฟอกเงินแสดงว่าได้ไปโดยไม่สุจริตเพราะฉะนั้นต้องคืนเงินกับสหกรณ์ไหมหรือขายทรัพย์สินนั้นแล้วเอาเงินมาคืนบางคดีเนี่ยไปถึงศาลแพ่งแล้วที่เราเคยอัปเดตไงจำได้ไหมครับว่าที่ดินบุญรักษาศาลแพ่งตัดสินให้ขายทอดตลาดแล้วก็เอาเงินไปคืนสหกรณ์นะอาคารบุญรักษาขายทอดตลาดเอาเงินไปคืนสหกรณ์แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเพราะว่าราคาที่ขายเนี่ยอาจจะได้เยอะกว่าจำนวนเงินที่ไหลไปจากสหกรณ์ไงราคาที่ที่เหลือเนี่ยให้วัดพระธรรมกายนั่นคำตัดสินศาลแพ่งนะแต่คดียังไม่ถึงที่สุด
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะเกี่ยวพันกับผลประโยชน์ของชาวคลองจันทน์หลายหมื่นครอบครัวแล้วเกี่ยวข้องกับเจ้าหนี้ของคลองจันทน์ต่อไปอีกหลายแสนครอบครัวประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นสำคัญทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขออนุญาตให้ข้อมูลแม้ว่าช่วงนี้จะทราบว่าคุณอนันต์เนี่ยท่านยังป่วยอยู่นะแต่นี่คือเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมืองท่านก็มีสิทธิ์ไปสู้คดีต่อหลังจากนี้ในส่วนของคดีอาญาแต่มันจะเป็นน้ำหนักให้กับฝ่ายสหกรณ์ในการไปเจรจาเพื่อให้ชำระเงินคืนหรือไม่ทีนี้เพราะว่าก็ถือสั่งฟ้องแล้วไงก็แสดงว่าได้ไปโดยไม่สุจริตเป็นมูลเบื้องต้นนะเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมของสหกรณ์ก็ยอมจ่ายเงินคืนสหกรณ์ไหมอันนี้คือเรื่องแพ่งนะเรื่องเกี่ยวกับเงินส่วนเรื่องอาญาเนี่ยนะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอาญาเนี่ยก็ต้องติดตามต่อฮะเพราะว่าคุณอนันต์อัศวโพคินที่โดนครั้งเนี้ยเป็นความผิดฐานอาญาด้วยนะครับนะก็คือเรื่องฟอกเงินนะฮะแล้วนี่ยังไม่นับคดีของสหกรณ์คลองจันทน์อื่นๆอีกนะฮะยังมีอีกหลายสายครับที่คดีเนี่ยอยู่ระหว่างรอบางคดีเนี่ยรอศาลตัดสินนะถึงที่สุดรอศาลฎีกาอย่างเงี้ยยังคดีเวอร์พิสวอลเล่เขาใหญ่ที่เป็นอาคารจำได้ไหมฮะเป็นโรงแรมนะอันนั้นเนี่ยรอศาลฎีกาตัดสินก่อนหน้านั้นศาลตัดสินว่าให้ขายทอดตลาดอาคารเหล่านี้แล้วเอาเงินคืนสหกรณ์นะตามจำนวนที่พบว่าเส้นทางการเงินไหลไปเท่าไหร่แล้วที่เหลือให้ตกเป็นของแผ่นดินเพราะฉะนั้นคดีเหล่านี้ยังรออยู่ทั้งนั้นนะฮะก็ต้องจับตาดูหลังจากนี้นะทีนี้ผมเพิ่มคดีหนึ่งในท่านอำนาจเนี่ยท่านทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดนะท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบันเนี่ยมันมีคดีแพ่งก่อนหน้านี้ที่ DSI เนี่ยไปตรวจสอบเส้นทางการเงินนะแล้วก็พบว่าเงินเนี่ยไหลเข้าไปที่มูลนิธิแล้วมูลนิธิก็ทำหน้าที่ในการแปลสภาพเงินไปก่อสร้างไปทำโน่นทำนี่คือไปเกี่ยวข้องกับเงินที่ได้ไปอย่างไม่ถูกต้อง DSI เนี่ยได้ยื่นอัยการนะให้ร้องศาลยุบเลิกมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์มีการไปยื่นอัยการแล้วนะครับแต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าครับนะยังไม่มีความคืบหน้าว่ากรณีดังกล่าวมีการร้องต่อศาลแล้วหรือยังหรือศาลตัดสินว่าอย่างไรหรือยังเงียบอยู่เหมือนคดีฟอกเงินของคุณอนันต์ที่เงียบมา 3-4 ปีเพราะฉะนั้นถ้าทางอัยการจะชี้แจงเรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์เพราะถ้าหากร้องแล้วมีการพิจารณาเอาศาลสมมติว่าศาลไม่ยุบทุกฝ่ายก็ต้องเคารพศาลแต่ถ้าเกิดศาลบอกว่ายุบเลิกเพราะทำผิดกฎหมายขอให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อของมูลนิธิทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของแผ่นดินทีนี้แล้วคุณใหญ่ฮะท่านผู้ชมฮะมหาอาณาจักรธรรมกายท่านผู้ชมเห็นทรัพย์สินบรรดามีนะที่ดินไม่รู้กี่ล้านไร่อันนี้ก็เพิ่งเกินไปไม่ถึงล้านไร่ไม่รู้กี่ล้านบาทนะอาจจะพูดเป็นมูลค่ารวมไปถึงทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในชื่อวัดส่วนใหญ่อยู่ในชื่อมูลนิธิแล้วถ้ามูลนิธิถูกยุบก็ต้องตกเป็นของแผ่นดินนะไอ้อันเนี้ยที่ยังไม่ปรากฏความชัดเจนว่าอัยการร้องต่อศาลแล้วหรือยังเงียบมานานครับในท่านอำนาจท่านไม่เงียบนะท่านสั่งฟ้องระนาวเลยช่วงนี้นะกรณีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรถ้าไปติดตามเนี่ยมันก็จะเกิดความชัดเจนจากสังคมแล้วมันก็จะเป็นธรรมกับมหาอาณาจักรธรรมกายด้วยว่าทุกอย่างต่อสู้ตามระบบไปจนถึงที่สุดแล้วโปร่งใสถูกต้องใช่ไหมไม่มีคดีคาอยู่ในสารระบบอันนี้ก็จะชัดเจนนะแล้วก็เพิ่มเติมฮะกรณีของที่ดินบุญรักษานะก่อนหน้านี้ได้เคยมีถ้อยแถลงออกมานะว่าคุณอลิสาเนี่ยเป็นคนถือครองแทนนะถือแทนคุณอนันต์นะถ้าถือแทนคุณอนันต์จริงคุณอนันต์จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่ในกรณีของที่ดินบุญรักษาซึ่งเป็นคนละแปลงกับไอ้ที่ถูกดำเนินคดีอยู่นี้นะเพราะฉะนั้นนี่คร่าวๆก่อนเรื่องมหาอาณาจักรธรรมกายก็กลับมาอยู่ใน
พื้นที่ข่าวอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ หลังจากอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องตามความเห็นแย้งของอธิบดี DSI นะฮะอันนี้คือเรื่องคดีใหญ่คดีดัง ค่ะ รอดูวันที่เท่าไหร่นะ2 หรือ 3 เมษา 2 เมษาค่ะ 2 เมษานะฮะ ใช่ค่ะ จะมีการนำตัวคุณอนันต์ไปส่งฟ้องศาลเนี่ยนะฮะวันนั้นเนี่ยก็คงจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม รวมไปถึงอาจจะได้ข้อมูลอีกบางส่วนจากคุณอนันต์ถ้าท่านหายป่วยแล้ว ค่ะ นะฮะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ